태국은 종교의 자유가 보장되지만 인구의 95%가 불교 신자인 만큼 불교의 영향력을 크게 받는 나라입니다. 이러한 태국의 부흥의 불씨를 일으키기 위해 지난 2월 조용기 목사와 이호은 목사는 태국에 도착했습니다. 공항에서의 뜨거운 환영과 경찰의 에스코트를 받으며 성회 일정이 시작됐습니다. 태국 크리스천 센터에서 개최된 이번 성회에는 태국 전역과 인근 국가에서까지 수많은 사람들이 모였습니다. 이호은 목사의 세미나에 앞서 참석자들은 뜨거운 찬양으로 하나님께 영광을 돌렸습니다.ทุกพระพรที่พระองค์เทลงมาฉันขอสรรเสริญแม้ความมืดมิดคืบผ่านเข้ามาฉันยังสรรเสริญสาธุการพระนามของพระเจ้าสาธุการพระนามสาธุการพระนามของพระเจ้าสาธุการพระนามพระเจ้าสูงสุดสาธุการพระนามเมื่อกวันส่องแสงทอลงมาเมื่อทุกสิ่งเป็นเหมือนปรารถนาสาธุการพระนามสาธุการพระนามบนเส้นทางเดินล้อมด้วยเสียงน้ำเจ็บปวดเมื่อยามเดินตามสาธุการพระนามทุกพระพรเทลงมาทุกพระพรที่พระองค์เทลงมาฉันขอสรรเสริญแม้ความมืดมิดคืบผ่านเข้ามาฉันยังสรรเสริญสาธุการพระนามของพระเจ้าสาธุการพระนามสาธุการพระนามของพระเจ้าสาธุการพระนามพระเจ้าสูงสุดสาธุการพระนามของพระเจ้าสาธุการพระนามสาธุการพระนามของพระเจ้าสาธุการพระนามพระเจ้าสูงสุดทรงให้และทรงรับไปทรงให้และทรงรับไปฉันขอตัดสินใจจะสรรเสริญเรื่อยไปชูมือของเราทรงให้และทรงรับไปทรงให้และทรงรับไปแต่ฉันขอตัดสินใจจะสรรเสริญเรื่อยไปให้และทรงรับไปทรงให้และทรงรับไปฉันขอตัดสินใจจะสรรเสริญเรื่อยไปทรงให้และทรงรับไปทรงให้และทรงรับไปฉันขอตัดสินใจจะสรรเสริญเรื่อยไปสาธุการพระนามของพระเจ้าสาธุการพระนามสาธุการพระนามของพระเจ้าสาธุการพระนามพระเจ้าสูงสุดสาธุการพระนามของพระเจ้าสาธุการพระนามสาธุการพระนามของพระเจ้าสาธุการพระนามพระเจ้าสูงสุ성령의 역사에 대해서 말씀드립니다. ในเช้าวันนี้ข้าพเจ้าอยากจะแบ่งปันในการกิจการงานของพระวิญญาณ 우리가 지금 성령 시대에 살고 있습니다. พวกเราอยู่ในยุคแห่งพระวิญญาณของพระเจ้า 21세기 교회는 성령 운동하는 교회만 부흥합니다. ศตวรรษที่ 21 นั้นคริสตจักรที่ได้รับการเพิ่มพูนจากพระเจ้าโดยเฉพาะรับการพระวิญญาณของพระเจ้าอย่างแน่นอน
부흥하는 모든 교회는 성령 충만한 교회입니다. คริสตจักรทุกคริสตจักรที่ได้รับการเพิ่มพูนนั้นทุกคริสตจักรยอมรับการกิจการงานของพระวิญญาณ 여러분은 반드시 성령으로 충만함을 받아야 됩니다. เพราะฉะนั้นพี่น้องทั้งหลายสมควรอย่างยิ่งที่เราทั้งหลายต้องได้รับการประกอบด้วยพระวิญญาณ 왜 우리 교회가 부흥하지 않습니까? ทำไมคริสตจักรของเราไม่ได้รับการเพิ่มพูน 성령으로 충만하지 않기 때문에 그런 것입니다. เหตุผลอย่างเดียวก็คือคริสตจักรของเรายังไม่ประกอบพระวิญญาณอย่างเต็มที่ 우리가 성령으로 충만을 받으면 하나님께서 우리를 통해서 일하시는 것입니다. เมื่อเราได้รับประกอบด้วยพระวิญญาณแล้วพระวิญญาณทรงกระทำแทนพวกเรา 우리가 큰 믿음을 가지고 성령 충만으로 나아갈 때 하나님의 놀라운 부흥의 역사가 다가옵니다. เมื่อเรามีความเชื่ออย่างใหญ่ยิ่งและเรียกร้องต่อพระวิญญาณของพระองค์พระวิญญาณทรงเสด็จมาและพระวิญญาณทำการอัศจรรย์ท่ามกลางชีวิตของเราทั้งหลาย 21세기에 아시아에 큰 부흥이 일어날 것입니다. ในศตวรรษที่ 21 ในพื้นเอเชียรับการฟื้นฟูครั้งใหญ่จะเกิดขึ้นแน่นอน 성령하는 운동하는 모든 교회가 부흥할 것입니다. และคริสตจักรที่เห็นด้วยกับพระวิญญาณของพระเจ้าจะรับการเพิ่มพูนอย่างแน่นอน 지금 세계에서 가장 많이 살고 있는 중국에 지금 큰 부흥이 일어나고 있습니다. ในพื้นเอเชียโดยเฉพาะในเมืองจีนแผ่นดินใหญ่ก็ประชากรใหญ่มากที่สุดในบรรดาทั่วโลก 제가 작년 중국 난징이라는 곳을 방문했습니다. เมื่อปีที่แล้วข้าพเจ้าเคยไปที่หนานสิงที่เมืองจีน 거기에 성경을 찍는 출판사가 있는데 ที่นั่นมีสำนักพิมพ์แห่งหนึ่งที่ผลิตพระคัมภีร์ 1년에 성경을 1000만 권씩 찍습니다. 1000만 권. ใน1 ปีก็จะผลิตในพระคัมภีร์ทั้งหมด10 ล้านเล่มด้วยกัน 지금까지 성경을 찍은 것이 1억 4천만 권입니다. ฉะนั้น140 กว่าล้านเล่มที่ผลิตออกมา 중국에 큰 부흥이 일어나고 있습니다. ในประเทศจีนก็จะเกิดการฟื้นฟูครั้งใหญ่ที่เกิดขึ้นมาอยู่แล้ว 아시아적에 큰 부흥이 일어나고 있습니다. ไม่ใช่เฉพาะเมืองจีนอย่างเดียวแต่พื้นเอเชียหลายประเทศรับการฟื้นฟูเช่นกัน 이 모든 것이 성령의 역사입니다. นั่นคือเป็นการกิจการงานของพระวิญญาณโดยเฉพาะ 성령의 바람이 불어오면 부흥은 일어나는 것입니다. เมื่อพระวิญญาณทรงเสด็จมาและทำการเคลื่อนไหวก็คริสตจักรยอมที่จะได้รับการเพิ่มพูนอย่างแน่นอน 110년 전 우리 한국에 큰 성령의 바람이 불었습니다. เมื่อ110 ปีที่แล้วประเทศเกาหลีมีการครั้งใหญ่ที่รับการเคลื่อนไหวของพระวิญญาณ 1907년 평양에 큰 부흥의 운동이 일어났습니다. เมื่อคศ1907ที่เมืองเปียงยางก็รับการฟื้นฟูครั้งใหญ่ 이 성령 바람이 온 한국을 뒤덮었습니다. แล้วการเคลื่อนไหวครั้งนั้นก็จะเป็นแพร่ขยายถึงทั่วประเทศเกาหลี 한국에 기독교가 들어온 지 132년입니다. ปีนี้ประเทศเกาหลีรับพระกิตติคุณของพระเจ้ามา132 ปี 작년에 정부 통계에서 낸 통계로 크리스찬이 976만 약 1000만 명이 되었습니다. คือเมื่อปีที่แล้วที่รับสถิติจากรัฐบาลก็คือชาวคริสต์ทั้งหมดก็ประมาณ9ล้านเกือบ10 ล้านคนนะฮะ 20%가 크리스찬이 되었습니다. ก็ประมาณ 20% จากประชากร 캐톨릭을 포함하면 30%가 크리스찬이 되었습니다. ถ้าร่วมแคทอลิกแล้วเกือบถึง30 กว่าเปอร์เซ็นต์ 하나님께서 우리 한국에 성의 바람 불어넣으시기 때문인 นั่น 것입니다. คือเหตุผลอย่างเดียวก็คือว่าพระวิญญาณทรงเคลื่อนไหวท่ามกลางประเทศเกาหลีของเรา 이와 같은 성의 바람이 태국에도 불게 하여 주옵소서. เพราะฉะนั้นการเคลื่อนไหวเช่นเดียวกับในประเทศไทยของเราเคลื่อนไหวของพระวิญญาณจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน 이전에 보지 못했던 놀라운 부흥이 이제부터 일어나게 하여 주옵소서. ตั้งแต่บัดนี้เราทั้งหลายจะเห็นการฟื้นฟูครั้งใหญ่ที่ไม่เคยเห็นมาก่อน 과거 10년 동안 못 일어났더니 올해 한 해 동안 일어나게 하여 주옵소서. เมื่อ10 ปีที่แล้วที่ทำการอัศจรรย์หลายอย่างแต่ภายใน1 ปีเราทั้งหลายเห็นการอัศจรรย์ทั้งหมดเลย 모든 태국의 교회들이 불리듯이 일어나서 부흥하게 하여 주옵소서. และจิตวิญญาณของคนไทยหลายคนที่ลุกขึ้นมาและต้อนรับองค์พระเยซูคริสต์เจ้า 하나님께서 모든 태국의 교회들을 성령으로 충만케 하시고 모든 성도를 충만케 하여서 교회가 날마다 부흥하게 하여 ขอ 주옵소서. พระเจ้าทรงดลใจพี่น้องคริสเตียนทุกคนและรับการฟื้นฟูจากองค์พระวิญญาณ 우리의 힘으로 교회가 부흥되는 것이 아닙니다. การฟื้นฟูคริสตจักรนั้นไม่ใช่โดยกำลังของมนุษย์แต่อย่างใด 성령의 바람이 불어야 되는 것입니다. เพียงแต่ว่าการเคลื่อนไหวของพระวิญญาณที่เกิดขึ้นเมื่อใดเรารับการเพิ่มพูนอย่างแน่นอน 사도 바울이 에베소 교회를 방문합니다. อ
อาจารย์เปาโลไปเยี่ยมเยียนที่คริสตจักรเอเฟซัส 그 에베소 교회는 아볼로라고 하는 성경학자, 요즘 말하면 신학교 교수가 세운 교회입니다. ก่อนหน้านั้นผู้รับใช้ท่านหนึ่งที่อโปโลได้รับใช้มาก่อนอโปโลจึงเป็นนักศาสนศาสตร์ 아주 말씀을 잘 전하는 성경학자였기 때문에 그 교회가 소문이 나 있었습니다. อโปโลเป็นผู้ที่สอนพระคัมภีร์อย่างดีเพราะฉะนั้นก็พี่น้องชาวคริสต์ของเอเฟซัสก็จะรู้พระคำของพระเจ้าเยอะเหมือนกัน 사도 바울은 기대함을 가지고 그 교회를 방문했습니다. อาจารย์เปาโลมีความคาดหวังที่จะไปเยี่ยมเยียนที่คริสตจักรเอเฟซัส 기본적으로 몇백 명은 모여 있으리라 생각했습니다. ก็เข้าใจว่าอาจารย์หลายร้อยคนที่รวมตัวกันที่นั่น 그런데 가보니 12명이 앉아 있습니다. แต่ไปถึงที่เอเฟซัสก็รวมตัวกัน12คนนั่นเอง 그때 질문해서 다른 질문하지 않았습니다. แล้วอาจารย์เปาโลถามกับพวกเขาแค่คำถามเดียว 너희가 믿을 때 성령을 받았느냐? เมื่อท่านทั้งหลายเชื่อนั้นท่านได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์หรือเปล่า 너희가 믿을 때 성령을 받았냐? 이 질문은 오늘 우리 모두에게 던져지는 질문입니다. คำถามเหล่านี้ก็พระวิญญาณทรงถามกับพวกเราทุกคน 교회가 부흥하지 않을 때 เมื่อคริสตจักรยังไม่ได้รับการเพิ่มพูน 문제가 계속 일어나고 있을 거 교회가 갈라질 때 คริสตจักรยังมีปัญหาเยอะแยะและคริสตจักรกำลังแตกแยก 이 사도 바울의 질문을 기억해야 됩니다. เราต้องนึกถึงคำถามของอาจารย์เปาโลเช่นนี้ 너희가 성령으로 충만함을 받았느냐? เมื่อเราเชื่อในพระองค์เราได้รับพระวิญญาณหรือเปล่า 너희가 성령으로 충만함을 받았느냐? ท่านทั้งหลายได้รับพระวิญญาณของพระองค์หรือเปล่า 성령으로 충만함 받으시길 바랍니다. ขอพระวิญญาณทรงเสด็จเข้ามาหัวใจของพี่น้องทั้งหลายในวันนี้ 예수님께서 승천하시기 전에 제자들에게 분부하셨습니다. ก่อนที่พระองค์ทรงขึ้นสู่สวรรค์และพระองค์ทรงตรัสกับสาวกทั้งหลาย 예루살렘을 떠나지 말고 อย่าออกไปจากกรุงเยรูซาเล็ม 내가 들은 바 아버지의 약속하신 것을 기다리라. รอคอยพระสัญญาของพระองค์ที่จะปรากฏขึ้น 요한은 물로 침례를 베풀었지만 และยอนให้บัพติศมาด้วยน้ำ 너는 얼마 후에 성령으로 침례를 받으리라. แต่อีกไม่นานเจ้าทั้งหลายได้รับบัพติศมาด้วยพระวิญญาณ 침례가 무엇입니까? การรับบัพติศมานั้นคืออะไรกันแน่ 물에 잠기는 것입니다. นั่นคือจมดูตัวของเราจมอยู่ในน้ำ 요한의 침례는 회개하는 침례였습니다. คือการบัพติศมาของยอนนั้นคือพูดถึงการกลับใจใหม่ 그 예수님 말씀하신 성령의 침례는 권능 받고 증인이 되기 위한 침례입니다. แต่การบัพติศมาด้วยพระวิญญาณที่เปาโลพูดถึงนั้นมันเหมือนชีวิตของเรามันเกิดใหม่ที่เพื่อที่จะสำแดงชีวิตของเราอย่างเต็มที่ 예수님이 승천하시기 전에 명령하신 것입니다. ก่อนที่พระองค์ทรงขึ้นสู่สวรรค์พระองค์ทรงตรัสกับพวกสาวก 성령의 침례를 받아라. จงได้รับบัพติศมาด้วยพระวิญญาณ 성령의 충만을 받아라. และจงประกอบด้วยพระวิญญาณ 여러분 모두가 성령의 충만을 받으시기 바랍니다. ขอให้พี่น้องทั้งหลายทุกคนได้รับประกอบด้วยพระวิญญาณเช่นกันในวันนี้ 우리를 성령으로 충만케 하여 주옵소서. ขอพระองค์ทรงเมตตาเราให้ชีวิตของเราเต็มไปด้วยพระวิญญาณของพระองค์ 우리를 성령으로 충만케 하여 주옵소서. ขอให้ชีวิตของเราเต็มล้นด้วยพระวิญญาณ 반드시 성령으로 충만을 받아야 됩니다. แน่นอนทีเดียวในวันนี้พี่น้องทุกคนที่นี่ได้รับพระวิญญาณอย่างเต็มที่ 예수님의 제자들이 이 말씀을 붙잡고 열흘 동안 간절히게 됐습니다. 열흘 동안. แล้วสาวกทั้งหลายที่ได้รับการท้าทายจากองค์พระเยซูคริสต์และได้ขมักเขม้นอธิษฐานตลอด10 วัน 간절히 기도하고 또 기도하고 또 기도했습니다. อธิษฐานแล้วอธิษฐานอีก 오순절날 열흘째 되는 날 성령이 임했습니다. ถึงวันเวลาของเพนทาคอสที่พระองค์ทรงสัญญาไว้และพระวิญญาณทรงเสด็จมาจากเบื้องบน 저들이 성령의 충만을 받고 방언을 말했습니다. และพวกเขาได้รับพระวิญญาณอย่างเต็มที่แล้วก็ปรากฏขึ้นในการภาษาแปลกๆที่ออกมา 그리고 베드로가 나가서 그날 설교할 때 하루 3,000명이 회개하고 돌아와서 침례를 받았습니다. และหลังจากนั้นเปโตรซึ่งเป็นชาวประมงที่ออกไปเทศนาครั้งเดียวเอง 3,000 คนได้กลับใจเสียใหม่ 성령 받고 첫 번째 한 설교에 3,000명이 회개하고 돌아왔습니다. เมื่อได้รับประกอบด้วยพระวิญญาณและได้เทศนาครั้งเดียวที่คน 3,000 คนกลับใจเสียใหม่ 이와 같은 부흥이 태국에 일어나게 하여 주옵소서. นั่นคือเป็นการฟื้นฟูครั้งใหญ่ที่เรารอคอยปรารถนาที่เกิดขึ้นในประเทศไทยของเรา 우리가 성령 충만 받고 나서 말씀을 전할 때 수천 명이 회개하고 돌아오게 하여 주옵소서. เมื่อเราได้รับประกอบด้วยพระวิญญาณและออกไปเทศนาสั่งสอนคนหลายพันคนที่ได้รู้จักกับพระเจ้า 교회마다 폭발적으로 부흥하게 하여 주옵소서. ขอให้คริสตจักรทุกแห่งรับการเพิ่มพูนโดยพระวิญญาณของพระองค์
모든 교회가 차고 넘쳐나게 하여 ขอ 주옵소서. ให้คริสตจักรทุกคริสตจักรที่เต็มไปด้วยพี่น้องที่แสวงหาน้ำพระทัยของพระองค์ 우리를 성령으로 충만케 하여 주옵소서. ขอคริสตจักรของเราประกอบด้วยพระวิญญาณด้วยเถิด 사도행전에 나타난 성령 충만의 역사가 오늘 우리에게 나타나게 하여 주옵소서. ในพระธรรมกิจการของอัครทูตที่เกิดขึ้นนั้นเป็นประวัติศาสตร์จริงที่เกิดขึ้นกับพวกเราในวันนี้ 주여 우리를 성령으로 충만케 하여 주옵소서. โอ้พระองค์เจ้าข้าขอทรงเมตตาให้ชีวิตของเราทั้งหลายรอคอยพระวิญญาณของพระองค์ที่จะเสด็จมา 교회마다 부흥하게 하여 주옵소서. และขอให้คริสตจักรทุกคริสตจักรรับการเพิ่มพูน 성령 충만의 내용이 무엇입니까? การประกอบด้วยพระวิญญาณนั้นเนื้อหาสำคัญคืออะไรกันแน่ 두 가지입니다. เพียงแค่2 อย่างเท่านั้น 속사람으로는 예수님을 닮는 것입니다. ในข้างในลึกๆในชีวิตของเราเราได้เรียนแบบพระคริสต์ 예수님을 닮아가는 삶, 예수님을 닮아가는 삶이 바로 성령 충만의 모습입니다. เมื่อชีวิตของเราเรียนแบบพระคริสต์ในชีวิตทุกวันนี้นั่นแหละคือผลแห่งของประกอบด้วยพระวิญญาณ 갈라디아서 5장 22절 23절에 성령의 열매가 나옵니다. กาลาดียบทที่5ข้อที่22และ23นั่นคือเรารู้ผลแห่งพระวิญ 여기 ญาณ 9가지 열매가 나오는데 ในนั้นผลแห่งพระวิญญาณทั้ง9อย่างด้วยกัน 사랑과 희락과 화평과 오래 참음과 자비와 양성과 충성과 온유와 절제 열매가 나옵니다. ความรักความยินดีสันติสุขความอดทนความกรุณาความดีความซื่อสัตย์และความสุภาพอ่อนน้อมและการรู้จักบังคับตน 성령 충만하면 이 9가지 열매가 맺히게 되어 있습니다. เมื่อเราได้ประกอบด้วยพระวิญญาณแล้วเราสามารถที่จะได้เกิดผลในผลแห่งพระวิญญาณอย่างแน่นอน 그런데 그 내용이 원래 9가지 열매가 아니라 한 열매 속에 9가지 내용입니다. แต่ที่แท้จริงนี่คือ9อย่างของผลแห่งพระวิญญาณนั้นไม่ใช่9อย่างแต่ละอย่างที่กระจายกันอยู่แต่เป็นผลอันเดียวที่อยู่ในนั้นมี9ภาพที่เกิดขึ้น 성령 충만 받으면 여러분의 삶 가운데 이와 같은 예수님의 성품이 나타나는 것입니다. เมื่อพระวิญญาณทรงเสด็จมาและประกอบด้วยพระวิญญาณโดยอัตโนมัติในจิตวิญญาณนิสัยของเราเปลี่ยนแปลงเหมือนที่เกิดผล9อย่าง 성령 충만 받으면 우리들의 모습이 작은 예수로 변화되는 것입니다. เพราะฉะนั้นเมื่อเราได้รับการประกอบด้วยพระวิญญาณแล้วชีวิตของเราเป็นพระคริสต์ตัวน้อย 성령 충만 받기 전에는 내가 내 마음대로 살았지만은 ก่อนที่เราได้รับประกอบด้วยพระวิญญาณเราตามใจชอบทำยังไงก็ตามอารมณ์ของเราเอง 성령 충만 받으면 우리의 성품이 예수님을 닮아가게 되고 แต่เมื่อเราได้ประกอบด้วยพระวิญญาณแล้วเราได้เรียนแบบพระคริสต์ตลอดไป 온유와 겸손의 모습으로 사람을 섬기게 되고 การสุภาพอ่อนน้อมและถ่อมตัวลงที่เหมือนพระเยซูคริสต์ 불쌍한 사람 보면 사랑을 실천하게 되고 เมื่อเห็นคนสงสารเราก็สำแดงความรักแก่เขา 어려운 사람을 도와주고 และพระเมตตาของพระเจ้าก็จะเหมือนช่วยเหลือคนยากจนเราก็ทำเช่นนั้น 모든 그 삶의 모습이 예수님이 하신 것 같은 모습으로 변화되는 것이 바로 성령 충만의 열매입니다. ในชีวิตประจำวันของเราทุกประการที่เหมือนกับพระเยซูคริสต์นั่นแหละเป็นภาพอย่างชัดเจนของประกอบด้วยพระวิญญาณ 성령 충만 받고 이와 같은 변화가 다가오기를 바랍니다. ขอให้พี่น้องทั้งหลายทุกคนรับการเปลี่ยนแปลงเหมือนภาพที่เกิดขึ้นในผลแห่งพระวิญญาณ9อย่างเกิดขึ้นเต็มที่ 모두가 성령 충만 받아서 작은 예수님처럼 변화되길 바랍니다. ขอให้พี่น้องทั้งหลายทุกคนได้รับประกอบด้วยพระวิญญาณและจึงเกิดผลออกมาว่าเราเป็นพระคริสต์ตัวน้อย 그것이 우리의 내적인 변화입니다. นั่นคือเป็นการเปลี่ยนแปลงสภาพภายในจิตวิญญาณของเราทั้งหลาย 성령 충만의 외적인 열매는 แต่อีกด้านหนึ่งก็คือเกิดผลภายนอก 복음의 증인이 되는 것입니다. นั่นคือเป็นชีวิตของเรากลับกลายเป็นสักขีพยานถึง 사도행전 พระเยซู 1장 8절을 말씀합니다. ในพระธรรมกิจการบทที่1ข้อที่8ก็กล่าวไว้อย่าง 오직 ชัดเจน 성령이 너에게 임하시면 너희가 권능을 받고 예루살렘과 온 유대와 사마리아 땅까지 내 증인이 되리라. แต่พวกท่านได้รับพระราชทานฤทธิเดชพระนุภาพเมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์เสด็จมาเหนือท่านและท่านทั้งหลายจะเป็นสักขีพยานของเราในกรุงเยรูซาเล็มและแคว้นยูเดียแคว้นสมาเรียและจนถึงที่สุดปลายแผ่นดินโลก 성령을 받으면 권능을 받는다 그랬습니다. เมื่อเราได้รับพระวิญญาณเราได้รับพระราชทานฤทธิเดชของพระเจ้า 이 권능을 왜 주시느냐? 복음의 증인되게 해서 주시는 것입니다. เหตุผลที่พระองค์ทรงประทานฤทธิเดชของพระองค์ทำไมให้เราเป็นคนสักขีพยานถึงพระองค์ 여러분 모두 성령 받고 권능 받아 복음의 증인되기를 바랍니다. ขอให้พี่น้องทั้งหลายทุกคนได้รับพระราชทานฤทธิเดชของพระเจ้าและทุกคนเป็นพยานของพระเจ้า 우리 모두가 복음의 증인되게 하여 주옵소서. ขอให้ชีวิตของเราทั้งหลายทุกคนเป็นพยานของพระเจ้า
복음의 증인 되게 하여 주옵소서. ขอให้พวกเราเป็นคนพยานถึงข่าวประเสริฐของพระเจ้า 베드로가 성령 충만 받을 때 복음의 증인이 됐어. 나가서 설교할 때 3,000명이 돌아왔습니다. เมื่อเปโตรประกอบด้วยพระวิญญาณสิ่งเดียวที่เขาทำก็คือว่าออกไปประกาศข่าวประเสริฐของพระเจ้าและคนหลายคนที่กลับใจเสียใหม่ 성령 충만 받을 때 이와 같은 놀라운 역사가 나타나는 것입니다. เมื่อประกอบด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์การเปลี่ยนแปลงเช่นนี้เกิดขึ้น 우리를 모두 성령으로 충만케 하여 주옵소서. ขอพระองค์ทรงเมตตาเราให้ชีวิตของเราประกอบด้วยพระวิญญาณทั้งสิ้นเลย 여의도 순복음교회가 태어난 지 59년째 되는 해입니다. คริสตจักรยอยโด Full Gospel Church เกิดขึ้นแล้วก็นับเวลาเป็น50 ปีครบรอบ50 ปี 1958년도 5월 달에 저희 교회가 창립됐습니다. ข้อศ1958 นั้นเป็นวันที่สถาปนาของคริสตจักรของยอยโด Full Gospel Church 이 서울의 변두리 지역 아주 가난한 지역에서 교회가 시작됐습니다. ในบริมณฑลของกรุงโซลที่เป็นสภาพยากจนในที่นั่นก็คริสตจักรเกิดขึ้น 5명으로 출발했습니다. เริ่มต้นด้วย5 คนเท่านั้นเอง 이 5명 중에 한 분은 목사님의 부인이 됐습니다. ก็บรรดาสมาชิก5 คน1 คนเป็นผู้หญิง1 คนเนี่ยกลับกลายเป็นภรรยาของอาจารย์โช 사모님이 되셨고요. 그 다음에 두 사람은 그 사모님의 동생들입니다. แล้วเหลืออีก2 คนนั้นเป็นน้องๆของภรรยาอาจารย์โช 그리고 한 분은 나중에 그 사모님 어머니시니까 장모님 되셨어요. แล้วก็อีกคนหนึ่งเป็นแม่ภรรยา 그래서 조 목사님은 한 가족으로 시작한 거나 다름이 없습니다. มันแสดงว่าก็คือเริ่มต้นด้วยครอบครัวนั่นเอง 시작은 미약하였습니다. คือเริ่มต้นด้วยยังน้อยมาก 사람의 눈으로 볼 때는 보잘것없고 미약했지만 ในสายตาของมนุษย์ก็เป็นแค่นิดเดียวเอง 성령님이 함께 하셨습니다. แต่เมื่อพระวิญญาณทรงอยู่ร่วมกับอาจารย์โช 성령님이 함께 하셔서 날마다 놀라운 부흥의 역사를 일으켜 주셨습니다. และพระวิญญาณทรงทำการเคลื่อนไหวท่ามกลางพี่น้องสมาชิกทุกคน 말씀을 선포할 때 많은 병자가 나왔고 เมื่อประกาศข่าวประเสริฐของพระเจ้าก็คนภัยไข้เจ็บหลายคนก็ได้รับการรักษา 모두가 성령의 충만을 받았고 และคนทุกคนประกอบด้วยพระวิญญาณ 나가서 복음을 전하기 시작했습니다. แล้วก็เมื่อได้รับประกอบด้วยพระวิญญาณแล้วออกไปแล้วไม่มีใครบังคับแต่ออกไปและประกาศข่าวประเสริฐของพระเจ้าทุกคน 사람들이 구름대처럼 몰려오기 시작했습니다. และคนหลายคนที่รวมกันมามันโดยที่อัศจรรย์ใจ 그래서 3년 만에 교회를 서울 중심으로 옮기게 됐습니다. ภายใน3 ปีจากบริมณฑลก็ย้ายมาในกลางใจกลางเมืองของกรุงโซล 그곳에도 원래 천막을 치고 교회를 시작했는데 แล้วก็เริ่มต้นด้วยตั้งเต็นท์ 그 다음에 건물을 지었습니다. แล้วก็หลังจากนั้นขอบคุณพระเจ้าสร้างอาคารของคริสตจักร 얼마나 사람들이 많이 몰려오는지 คนมาเข้ามาทยอยกันเข้ามามากจนล้นเลย 예배가 끝나면 그 사람들 때문에 도로가 다 막힐 정도였습니다. คือหลังจากนมัสการเลิกแล้วก็จะมันเส้นทางทุกเส้นทางที่เข้ามาคริสตจักรนั้นมันรถติดมากๆเลย 우리가 부탁하지도 않았는데 경찰들이 와서 교통 관리 정리해 줬습니다. เราไม่ได้เรียกร้องแต่คือทุกวันอาทิตย์ก็จะตำรวจมาก็จราจรที่ก็ให้ระเบียบเลย 그렇게 놀라운 부흥이 일어났던 것입니다. ก็นั่นคือเป็นการฟื้นฟูครั้งใหญ่ที่เกิดขึ้นในคริสตจักรยอยโด 이것이 바로 성령 역사입니다. นั่นคือล้วนแต่การเคลื่อนไหวของพระวิญญาณเท่านั้นเอง 주여 같은 부흥의 역사가 이곳에 일어나게 하여 โอ้ 주옵소서. พระองค์ทรงค่ะเกิดขึ้นในที่ตายของเรา